สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูกรณีฉุกเฉินหรือ Disaster Scenario ของระบบ Proxmox Backup Server สมมุติว่า PBS Main พัง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสีย Storage พัง หรือทั้งเมนไซต์ล่ม สิ่งแรกที่ต้องทำคือ เข้าไปที่ PBS DR Site ไปที่ Data Store แล้วตรวจสอบว่า Snapshot ของ VM ยังอยู่ครบ VM หรือคอนเทนเนอร์ที่ Backup ไว้ยังปรากฏตามปกติ ถ้าข้อมูลครบ เราพร้อมใช้ DR Site ทันที ขั้นตอนที่ 2 เพิ่ม PBS DR เป็น Storage ให้ Proxmox VE ต่อไปเราต้องให้ Proxmox VE มองเห็น Backup ที่อยู่บน DR Site เข้า Proxmox VE Web UI ไปที่ Data Center Storage คลิกปุ่ม Add Proxmox Backup Server กรอกข้อมูลของ PBS DR Server IP หรือ Hostname ของ PBS DR ชื่อ Data Store User สำหรับ Backup หรือ Sync Password หรือ API Token Fingerprint ของ PBS DR กด Add ตอนนี้ Proxmox VE จะมองเห็น Backup ที่อยู่บน DR Site แล้ว จากนั้นลอง Restore VM จาก PBS DR เมื่อเพิ่ม PBS DR เป็น Storage แล้ว เราสามารถ Restore VM ได้เลย รอจน Restore เสร็จ ก็ Start VM ได้ทันที นี่แหละครับ ความหมายของ Backup บวก DR จริงๆ ถ้า PBS Main พัง ข้อมูล Backup ยังอยู่ครบที่ PBS DR Site และเราสามารถ Restore VM กลับมาใช้งานได้ทันที การมี DR Site แยกจาก Main Site ทำให้เรามั่นใจได้ว่าระบบ Production ของเราจะไม่สะดุดแม้เกิดเหตุไม่คาดคิด ขอบคุณที่รับชมครับ